สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ธรรมวันนี้ทำดีทุกวันค่ะคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าในวันที่เราโกรธแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราหนักอึ้งไปทั้งหมดทั้งที่เรื่องนั้นอาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเราเลยแต่ทำไมเรายังต้องแบกมันไว้วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของความโกรธกันค่ะ บางครั้งความโกรธก็เหมือนไฟที่เผาผลาญเราอยู่ข้างในทำให้เราอึดอัดเหนื่อยใจและหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะวางความโกรธนั้นลงได้หัวใจของเราก็จะเบาขึ้นและชีวิตก็ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่าเราจะทำได้ยังไงลองนึกถึงตัวเองในวันที่โกรธดูนะคะ เช่นเจอเพื่อนร่วมงานที่ทำงานผิดพลาดซ้ำๆจนต้องมาแก้ให้ลูกทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักจนเราปวดหัวหรือแม้แต่ความโกรธในเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่เราก็คิดวนไปวนมาจนนอนไม่หลับเรามักจะโทษคนอื่นว่าเขาทำให้เราโกรธแต่ความจริงแล้วความโกรธไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์ภายนอกอย่างเดียวเลยค่ะ แต่เกิดจากใจของเราเองที่ไปเกาะติดและตอบสนองกับเรื่องนั้นๆมากเกินจำเป็นหลายครั้งที่เราโกรธเราอาจจะพูดจาแรงๆกับคนรอบข้างเราอาจจะโกรธตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้หรือแม้แต่ข่มตาหลับไม่สนิทเพราะในใจยังวนเวียนอยู่กับความโกรธนั้นสุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวเราเองไม่ใช่คนอื่นที่ทำให้เราโกรธ แต่เป็นเพราะเราเลือกที่จะแบกความโกรธนั้นไว้ต่างหากพระพุทธเจ้าสอนว่าความโกรธก็คือทุกข์ชนิดหนึ่งและทุกข์นั้นเกิดจากการยึดเกาะหรืออุปาทานนั่นเองเรามักจะยึดว่าเขาต้องทำแบบนี้สิยึดในความคาดหวังว่าฉันต้องถูกต้องที่สุดยึดในความรู้สึกว่าฉันไม่ควรเจ็บปวดแบบนี้แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ยึดใจเราก็จะเริ่มว่างค่ะ สิ่งที่จะช่วยให้เราวางลงได้ก็คือการฝึกอุเบกขาและเมตตาอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางอุเบกขาไม่ใช่ความเย็นชาไม่ใช่การไม่สนใจแต่คือการไม่ยึดติดและไม่เกาะกลุ่มอารมณ์โกรธที่เกิดขึ้นลองสังเกตความโกรธของเราแบบที่มันเป็นแล้วก็ปล่อยมันไปเช่นถ้าเพื่อนพูดจาแรงจนเราโกรธ แทนที่จะโต้ตอบทันทีก็รู้ทันตัวเองว่าฉันกำลังโกรธอยู่นะแล้วก็ปล่อยมันไปไม่จำเป็นต้องตอบสนองทันทีก็ได้เมตตาคือความรักและความกรุณาลองฝึกคิดว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรามีข้อผิดพลาดได้ทั้งนั้นและที่สำคัญอย่าลืมฝึกให้อภัยตัวเองด้วยอย่าดุด่าตัวเองที่โกรธเลยนะคะ เมื่อใจเราเริ่มเปลี่ยนมุมมองความโกรธก็จะคลายลงเองมีสติรู้ทันปัจจุบันนี่คือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดค่ะเมื่อใจเริ่มร้อนลองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก3 ครั้งแล้วลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องโกรธจริงไหม สังเกตความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดีมาดูตัวอย่างในชีวิตจริงกันบ้างนะคะกรณีที่1คุณแม่ทำงานเหนื่อยกลับบ้านมาเจอว่าลูกทำบ้านรกจนรู้สึกโกรธหนักขึ้นมาทันทีแทนที่จะปล่อยให้ความโกรธเข้าควบคุมลองใช้สติสังเกตใจตัวเองว่าฉันโกรธอยู่เพราะลูกยังเล็กและฉันก็เหนื่อยแล้วใช้อุเบกขาปล่อยความโกรธนั้นลง และใช้เมตตาคิดว่าลูกยังเล็กเขาก็ต้องเรียนรู้สุดท้ายใจเราจะเบาลงและสามารถลงมือเก็บบ้านได้แบบสบายใจไม่ใช่ทำด้วยความโกรธอีกต่อไปกรณีที่2หากเจอเพื่อนร่วมงานพูดจาแรงจนเราโกรธลองหายใจลึกๆ3 ครั้งสังเกตอารมณ์ตัวเองแล้วปล่อยมันไปไม่ต้องรีบตอบสนองทันที หลังจากนั้นค่อยหาจังหวะที่ใจเราสงบค่อยพูดคุยกันด้วยเหตุผลใจก็จะไม่หนักและไม่เกิดการทะเลาะกันเมื่อเราไม่แบกความโกรธไว้ใจเราจะเบา
และทุกอย่างในชีวิตจะดูง่ายขึ้นจริงๆค่ะทีนี้มาดูวิธีวางความโกรธง่ายๆที่เราสามารถทำได้ทุกวันกันค่ะ 1. หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเมื่อรู้สึกโกรธตั้งคำถามกับตัวเองว่าจำเป็นต้องโกรธไหมถ้าคิดมากจนปวดหัวลองเขียนความรู้สึกลงในกระดาษเพื่อช่วยปล่อยใจฝึกเมตตากับคนรอบข้างและกับตัวเองแล้วลองฝึกสังเกตอารมณ์ทุกวันแค่ไม่กี่นาทีในตอนเช้าหรือก่อนนอนการฝึกแบบนี้ก็เหมือนกับการเอาของหนักออกจากกระเป๋าค่ะเอาออกวันละชิ้น2 ชิ้นแล้ววันหนึ่งกระเป๋าของเราก็จะเบาขึ้นอย่างแน่นอนความโกรธเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์แต่เราเลือกได้ค่ะว่าจะแบกมันไว้หรือไม่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะวางมันลงใจเราจะเบาชีวิตจะสงบและมีพื้นที่สำหรับความสุขเข้ามาแทนที่จำไว้เสมอค่ะว่าโกรธแล้วหนักวางแล้วเบาทุกครั้งที่โกรธลองหยุดสังเกตใจตัวเองสักนิดหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆวางความโกรธนั้นลงนะคะถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะแล้วกลับมาฟังทำวันนี้ทำดีทุกวันในคราวหน้าขอให้ธรรมะเล็กๆน้อยๆในวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ